นี่นะคะที่บริเวณหน้าที่ประการจอดรถนอนนะคะนี่ค่ะมีสะพานแขวนด้วยนะคะ ก็มีพี่น้องไบเกอร์มอเตอร์ไซค์นะคะมากางเต็นท์ค่ะนี่ค่ะประการหันท้ายรถมาในบริเวณทานน้ำตกคลองวังเจ้านะคะ ที่บริเวณนี้ค่ะเป็นที่อนุญาตให้คนลงมาเล่นน้ำได้นะคะซึ่งน้ำไหลสบายมากเลยค่ะเมื่อวานตอนเย็นเนาะประการมาถึงนะคะประการก็ยังไม่ได้ถ่ายเนาะประการก็เลยนั่งดูวิวไปก่อนค่ะอันนี้ตอนนี้ตี 5 กว่าค่ะตี 5 ครึ่งนะคะยังไม่สว่างเลยนะแต่กล้องประการเนี่ยเขาชัดเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวประการจะเดินไปถ่ายวิวทิวทัศน์บริเวณข้างนอกให้ดูนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องมาโอ้โชคดีมากเลยค่ะมาเจองูเห่าตัวน้อยเท่านิ้วก้อยค่ะขดอยู่ใต้รถปิกอัพคันหนึ่งค่ะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะคะตอนแรกก็ปกติค่ะไม่ไปไหนเลยนะคะก็จอดอยู่ตรงนี้ค่ะบริเวณลานรถตรงแถวก่อนจะถึงมอเตอร์ไซค์อะค่ะนะคะก็ขดอยู่ตั้งนานเนาะประการก็บอกพอดีมีน้องคนหนึ่งเข้ามาประการก็เลยบอกว่ามีเบอร์อุทยานไหมถ้ามีก็โทรให้เจ้าหน้าที่มาจับไปหน่อยประการก็เลยลองเอาก้อนหินนะคะโยนใส่เขาโอ้โหพอโยนใส่นะคะเขาแผ่แบ้เบี้ยค่ะแผ่แบ้เบี้ยออกเท่าใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะคะกว้างเลยนะคะเขาก็ทำตัวเอสคล้ายๆว่าชูคอขึ้นเลยค่ะโอ้ประการบอกถึงจะเป็นงูตัวนิดเดียวนะคะแต่ถ้ากัดแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ทันทีเลยแหละเพราะว่าตัวเล็กๆเนี่ยค่ะพิษร้ายแรงมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเรามาเที่ยวตามป่าตามเขานะคะสัตว์ใหญ่อย่างช้างเราไม่เจอใช่ไหมเราได้ยินแต่เสียงมันก็น่ากลัวแล้วเนาะทีนี้เจองูค่ะดีนะประการนอนในรถเนาะแล้วเราก็ปิดหน้าต่างประตูเรียบร้อยเนาะรถก็ไม่สามารถที่ไอ้งูก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้เนาะแต่ประการก็ก่อนจะนอนประการก็ต้องตรวจเช็คบริเวณนะคะได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กในรถนี่ประการต้องเช็คดูค่ะนะคะเราจะดูแลตลอดนะคะจะไม่ประมาทนู่นค่ะมีบ้านพักหลายหลังค่ะนี่วันนี้ประการมาจอดเช็คอินใกล้ๆบ้านพักหลังนี้ค่ะแต่เก่ามากๆเลยค่ะหลังนี้คงไม่มีใครมานอนค่ะแต่เขาจะมีบริเวณให้ทำอาหารให้อะไรอยู่นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบริเวณอื่นๆกันค่ะสวยงามค่ะอุ้ย นะคะเดี๋ยวค่ะปิดประตูแล้วก็มาต้มกาแฟเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิวกันก่อนค่ะนี่ค่ะประการจอดรถตรงนี้เนาะเมื่อคืนนี้ลุงพี่ชายโทรมาค่ะถามว่าเป็นยังไงหายเงียบหายงอมไปเลยไอ้คำว่าหายเงียบหายงอมเนี่ยเป็นสร้อยนะคะเป็นคำสร้อยเพราะว่าเงียบน่ะคือเราเข้าใจกันได้เนาะว่าเงียบก็คือไม่ได้พูดได้อะไรเงี้ยไม่ได้ติดต่อสื่อสารแต่คำว่างอมก็คือเป็นคำสร้อยของคำว่าเงียบนะคะหายเงียบหายงอมไปเลยค่ะปิดรถก่อนค่ะอุ้ยแสงรถเดี๋ยวเราไปเดินดูธรรมชาติกันนะคะประการน่ะไม่ได้เอาไม้เซลฟี่เดี๋ยวเอาไม้เซลฟี่ก่อนค่ะนี่ค่ะมีพี่น้องมาเยอะเลยนะคะนู่นค่ะเมื่อวานนี้ตอนประการยังมาไม่มีเลยนะคะนู่นค่ะเมื่อวานนี้ประการไปล้างจานตรงบริเวณโน้นค่ะนะคะยังไม่มีเลยวันนี้มีรถเยอะเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนพี่น้องเรามาเยอะเลยค่ะบางคนก็ตื่นแต่เช้ามากเลยนะคะเพื่อเตรียมตัวไปสถานีต่อไปนะคะนี่ค่ะก็จะมีริมนะคะคลองวังเจ้าเนี่ยเขามีริมบริเวณให้กางเต็นท์เยอะเลยค่ะนี่บริเวณนี้เยอะแยะเลยนะนี่พอดีวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะเมื่อวานวันอาทิตย์คนก็โอ้โหแต่เมื่อวานนี่ค่ะขยะเป็นกองภูเขาเหล่ากาเลยนะคะขยะเยอะมากค่ะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์แล้วค่ะนี่ค่ะมีน้องเจ้าหน้าที่เข้ามาวิ่งค่ะนี่ค่ะสุดชายแดนกำแพงเพชรแสดงว่าฝั่งทางนู้นต้องเป็นจังหวัดตากแน่นอนเลยค่ะนะคะนี่ค่ะโอ้โหวิว
โอ้สวยมากๆค่ะน้องๆค่ะใครชอบถ่ายรูปนะนี่ค่ะมีน้องหมาวิ่งนำหน้าค่ะนะคะใครชอบถ่ายรูปนี่อันนี้คือต้นน้ำตกมาทางนี้ค่ะนะคะมีน้องเขาตื่นแต่เช้าเลยค่ะโอ้สวยงามมากๆค่ะเมื่อวานนี้ประการมาถึงประการก็ยังไม่ได้รีวิวนะคะก็จัดแจงสถานที่ทำนู่นนี่ก่อนค่ะนี่โอ้เห็นไหมคะมีเต็นท์เขาก็มีลานนะคะมีลานยกเป็นแค่ขึ้นไปให้กางเต็นท์ได้นะคะบริเวณนี้ค่ะบริเวณดีกว่าอุทยานแห่งชาติคลองลานเยอะเลยค่ะน้องๆคะนะคะน้ำก็ไหลไม่แรงมากเนาะเพราะว่าน้ำไม่เยอะเนาะก็ไม่ได้ว่านะคะเพียงแต่ว่ามันก็สวยคนละอย่างดีคนละแบบเนาะแต่อันนี้คล้ายๆเป็นเขาจัดสวนเป็นต้นไม้ประดิษฐ์ค่ะคือคำว่าประดิษฐ์ก็คือเขาปลูกต้นไม้แบบใช้การออกแบบใช้การปลูกค่ะนะคะอาจจะเป็นการปลูกอาจจะเป็นประมาณว่าจะเอาต้นไม้ไหนมาลงเขาก็จัดซุ้มจัดที่ก่อนค่ะนี่ค่ะน้องหมานะคะพอมีคนมาอย่างนี้น้องหมาก็จะมาค่ะนี่ค่ะนะคะโอ้โหเดี๋ยวประกันจะกลับกล้องหน้าสักหน่อยนะคะกลับยังไงนะทีนี้ฮะไม่เห็นมีที่กลับกล้องให้ประกันเลยกลับไม่ได้ค่ะกลับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะอันนี้คือทางต้นน้ำนะคะนี่เป็นเทือกเขาค่ะนะคะแถวนี้เทือกเขาถนนธงชัยหรือเปล่านะคะที่กั้นระหว่างจังหวัดตากชายแดนพม่าค่ะนะคะอันนี้นะคะคือบริเวณของลำธารของน้ำตกค่ะเล่นน้ำได้ค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็ทางปลายค่ะไม่รู้ว่ายาวไปถึงไหนนะคะนู่นค่ะบริเวณกว้างขวางใหญ่โตมากๆเลยค่ะนะคะที่ประการพูดยังไม่จบนะคะคลองลานนะคะเป็นป่าธรรมชาติจริงๆค่ะเป็นต้นไม้ป่าจริงๆแต่อันนี้อาจจะเป็นต้นไม้ที่เราสามารถรู้นะคะรู้ได้บางอย่างเราก็สามารถรู้ได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปอีกค่ะเดี๋ยวน้องหมาอย่านะน้องหมาอย่านะนี่ค่ะโอ้ตัวนี้นะคะนี่ค่ะวันนี้มีเจ้าถิ่นค่ะเจ้าถิ่นมาด้วยค่ะไม่เป็นไรนะคะเป็นถิ่นของเขาเนาะโอ้สวยมากค่ะนี่ประการจะแพนให้ดูค่ะนะคะนี่เป็นรั้วเป็นราวของบันไดค่ะนี่ค่ะฝั่งโน้นเป็นห้องน้ำค่ะนู่นไปลูกไปเป็นห้องน้ำนู่นค่ะรถประการจอดอยู่ตรงนู้นค่ะนะคะนอนหลับสบายมากๆเลยค่ะธรรมชาติอากาศสดชื่นค่ะอิจฉาคนที่เขามีแหล่งน้ำแบบนี้เนาะบ้านประการที่อยู่วังน้ำเขียวนะคะเป็นภูเขาพอหน้าแล้งก็แล้งเลยค่ะไม่มีความสดชื่นแต่บ้านประการในหน้าฝนน่าอยู่มากค่ะเพราะว่าฝนตกเนาะแต่มันไม่น่าอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะก็คือดินมันเป็นดินเหนียวค่ะเดินไปไหนก็แฉะค่ะรถก็จอดไม่ได้ค่ะนี่ค่ะรถก็ต้องจอดไว้บนถนนปูนเท่านั้นอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะบริเวณเล่นน้ำนะคะบริเวณที่ครอบครัวพากันมานั่งรับประทานอาหารนะคะนั่งปิกนิกนะคะนี่ค่ะโอ้เขาทำใหม่ด้วยนะคะเนี่ยเอาค่ะเดินไปค่ะเวลคัมนี่เขาบอกว่ายินดีต้อนรับดูค่ะเขามีบ้านพักหลายหลังมากๆเลยค่ะนะคะอุทยานคลองวังเจ้านะคะประการก็จะค่อยๆเก็บสเปรย์อุทยานไปค่ะนะคะก็จะพยายามนอนอุทยานให้เยอะที่สุดนะคะนี่ค่ะบริเวณเยอะแยะไปหมดเลยค่ะวิวคัมนี่ค่ะเขาทำเสาปูนนะคะเสาปูนเป็นรูปร่างของต้นไม้ค่ะอันนี้นะตัวลาวนี่จะทำใหม่ค่ะสวยงามค่ะนะคะมาเที่ยวแบบนี้ค่ะทำให้
เราได้ถ่ายวิวถ่ายธรรมชาติที่สวยงามมาให้น้องๆแล้วก็ทุกคนดูได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะเพราะว่าคนน้อยเนาะนี่ค่ะประการจอดรถนอนตรงนี้นะใกล้ๆกับห้องน้ำค่ะนะคะแล้วประการก็ไม่ค่อยไปห้องน้ำกลางคืนนะคะบางคนนี่จะมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะแต่ประการยังไม่เป็นค่ะนะคะนี่ค่ะโอ้โหทานน้ำใสไหลเย็นมากๆเลยค่ะโอ้บริเวณกว้างขวางใหญ่โตค่ะอุทยานคลองวังเจ้านะคะนี่ค่ะเป็นบ้านพักหลายหลังมากๆค่ะหลังใหญ่คงจะหลายตังค์อยู่มั้งประการก็ไม่ได้ถามราคาเนาะเพราะเรามาสายนอนในรถก็เป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่งนะคะเราเสียค่ากางเต็นท์หรือว่านอนในรถแค่30 บาทค่ะคนละ30 บาทแล้วก็ค่ารถเข้าอีก30 บาทค่ะสถานที่แห่งหนึ่งนี่ก็จะเสียแค่60 บาทนะคะนี่ค่ะบริเวณเย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะอากาศเย็นมากแล้วน้ำตกก็ไหลเอื่อยๆค่ะนอนหลับสบายมากๆเลยนะคะนี่ค่ะบริเวณกว้างขวางมากๆนะมีบ้านพักอุทยานในอุทยานหลายหลังมากค่ะห้องน้ำก็มีนะคะอันนี้คือห้องน้ำฝั่งนี้นะคะตรงนี้เขาก็ให้มากางนะคะเต็นท์น่ะถ้าอยากจะมากางก็มากางได้ค่ะประกอบอาหารก็ได้นะคะแต่ต้องไปล้างตรงนู้นค่ะนู่นไปล้างตรงนู้นตรงเมื่อกี้ตรงที่คนอยู่เยอะๆนะคะระหว่างปลาปักเป้าโอ้แสดงว่ามีปลาปักเป้าค่ะน้องๆค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะปลาปักเป้านะคะแสดงว่าเล่นน้ำไปก็ต้องให้ระวังด้วยนี่ค่ะบ้านพักก็มีคนมาพักนะคะบางคนเขาชอบฟังเสียงน้ำตกเนาะแต่ประการนอนตรงกลางๆค่ะมีน้ำตกเล็กน้อยโอ้เนี่ยค่ะถ้าผู้สูงอายุเนาะที่ผู้สูงอายุที่อายุมากกว่าประการเยอะๆนะคะที่ยังเดินไหวเนาะมาเดินเอาเท้าเขาเรียกว่าอะไรคะมาเดินยอดหญ้าค่ะมาเหยียบยอดหญ้าให้เท้าถูกน้ำค้างตอนเช้านะคะเขาบอกว่าสุขภาพของเราจะดีนะคะเพราะว่าจุดเส้นประสาทหลายๆจุดหลายๆเส้นอยู่ที่ฝ่าเท้าของเรานะคะเนาะอะไรก็นี่ค่ะเต็นท์ของอุทยานเปิดเอาไว้แบบนี้นี่ค่ะนะคะเต็นท์อุทยานนะคะกางไว้เป็น10หลังเลยนะคะเพราะว่าเขารู้ค่ะว่าช่วงนี้เปิดแล้วคือการท่องเที่ยวนะคะเปิดแล้วนี่ค่ะกางไว้ถ้าเราต้องการยกไปตรงไหนหรืออย่างไรเขาก็คงจะยกให้มั้งคะนี่นะคะแต่ก็เห็นปักหมุดเรียบร้อยแต่คงจะเลื่อนได้อยู่นะคะคงจะเลื่อนได้นี่ค่ะบ้านพักไฟฟ้าแต่สว่างมีครบค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่บริเวณนี้เขาก็มากางท้ายก็ได้ยินเสียงน้ำตกค่ะบางคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะก็จะมาอยู่แบบนี้ค่ะนี่ค่ะตรงนี้น้ำเสียงน้ำแรงมากๆค่ะเนี่ยค่ะอาบน้ำมันจะสนุกดีนะเนี่ยโอ้โหถ้ามีดึกๆนะคะอยากให้มาค่ะอยากให้มานะเดี๋ยวประการก็จะเก็บธรรมชาติแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะโอ้ลมเย็นมากๆเลยค่ะนี่วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆนะคะเห็นลูกชายบอกว่าโคราชฝนตกอย่างแรงค่ะช่วง2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มเนาะนี่ค่ะวันนี้มีเมฆอาจจะฝนตกก็ได้นะนี่นะคะหรือพายุมานี่พายุจะทิ้งท้ายปลายฝนต้นหนาวหรอคะก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าทุกว่าพายุแรงอะไรเราอาจจะนอนรีสอร์ทหรือนอนโรงแรมก็ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ประการว่าจะไปหาที่ซักผ้าซะหน่อยค่ะมาทั้งหมด7 วันแล้ว7 วันนี่ก็ใส่เสื้อผ้าไปทั้งหมด7 ชุดค่ะชุดนอนกับชุดเที่ยวกับชุดเดียวกันนั่นแหละค่ะนะคะแล้วจะต้องหาตู้ซักผ้าหยอดเหรียญค่ะวันนี้เพราะว่าผ้าเยอะแล้วเนาะ7 ชุดก็เยอะอยู่นะเสื้อ7 ตัวกางเกง7 ตัวค่ะเนี่ยค่ะโอ้อุทยานสวยมากๆค่ะเนี่ยค่ะอิจฉาคนที่เขาอยู่ใกล้ๆเนาะเขาได้มาพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำพาลูกพาหลานพาคนเฒ่าคนแก่ญาติผู้ใหญ่มาเล่นน้ำค่ะเมื่อวานนี้มาหลายคนเลยนะคะ
คล้ายๆว่ามาปิกนิกค่ะบางคนมาตอนบ่ายๆค่ะนั่งกินข้าวกินปลาอาบน้ำเสร็จก็พาลูกหลานกลับค่ะเขาคงจะแปลกใจค่ะเห็นประการเป็นผู้หญิงอายุมากแล้วมานอนคนเดียวไม่กลัวหรือยังไงนะคะ ถามว่ากลัวไหมก็มีความรู้สึกหวั่นๆค่ะไม่ถึงกับกลัวนะคะ เพราะว่าเราก็เคยอยู่คนเดียวมาเนาะประการอยู่คนเดียวมาตลอดค่ะโอ้โหน้องหมาก็น้องนี่ค่ะซากเดียนของคนที่รับประทานแล้วนะคะไม่หิ้วไปค่ะเนี่ยประการทั้งบอกว่าคนเราเนาะมันก็มีหลายแบบค่ะนะคะเราจะเลือกเอาค่ะทำแบบไหนก็เลือกเอานะคะแบบไหนที่คิดว่าอยู่ในสังคมแล้วมีความสุขแล้วเราได้ทำความดีแล้วเรามีความสุขค่ะทำเลยนะคะประการเห็นอยู่หลายจุดค่ะเอาไปวางแอบไว้ตามโคนต้นไม้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าขาดความรับผิดชอบเนาะเอาถือมาทานได้ก็ทำไมไม่ถือกลับไปทิ้งถังขยะค่ะถังขยะก็อยู่ตรงนี้เองค่ะไม่ใช่ว่าให้เอากลับบ้านเมื่อไหร่ค่ะเนี่ยค่ะประการอยากจะขอร้องเลยนะคะประการเป็นใครทำไมประการจะต้องมาพูดแบบนี้ก็อย่าดราม่าใส่ประการนะประการก็พูดตามภาษาของประการนั่นแหละเนาะตามภาษาคนแก่ค่ะที่เห็นอะไรไม่นั่นก็อยากจะเตือนอยากจะบอกค่ะน้องๆค่ะก็สงสารเจ้าหน้าที่เขาเนาะเขาก็จะพูดถึงเดิมพูดถึงเราในแนวไม่ดีนั่นแหละนะคะเราก็อยากให้เขาพูดถึงเราในแนวดีๆเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างนะคะทำเป็นตัวอย่างโอ้เอาสังคมเรามันมีแบบนี้แหละค่ะมีเยอะแยะนะคะเศษเล็กเศษน้อยก็เก็บไปทิ้งสิคะเราถือมาได้แล้วก็ต้องถือกลับไปได้ค่ะนะคะมันไม่เป็นอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรงเลยเนาะโอ้นี่ค่ะเดินวนมาสะพานแขวนกันนี่ยาวมากๆเลยค่ะนะคะประการว่าน่าจะประมาณ70 เมตรนะไม่ใช่50 เมตรหรอกค่ะกว้างอยู่นะเดี๋ยวประการจะลงไปเดินก้าวดูค่ะก้าวยาวๆโอ้คงไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราขาสั้นเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวกลับขึ้นไปต้มกาแฟค่ะนะคะพักผ่อนชิวๆอีกสักชั่วโมงนึงค่ะประมาณสัก2 โมงค่อยออกเนาะตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆค่ะนู่นค่ะก็ตื่นมาค่ะคงไม่มีใครตื่นมาเล่นน้ำแต่เช้าเนาะประการว่าไอ้ทางลาดเทที่มันมีเนินเนี่ยก็ดีนะคะน้องๆค่ะทุกคนค่ะมันทำให้เราได้บริหารขาค่ะนี่ค่ะน้องหมาก็วิ่งวนอยู่นี่ค่ะ3 ตัวค่ะน้องค่ะวิ่งวนเวียนโยกกันนี่ค่ะนี่ค่ะลวดสลิงนะคะ4 เส้นค่ะ4 เส้นใหญ่ๆนะคะแล้วเขาก็ติดกับนี่ค่ะปลอดภัยค่ะแต่ถ้าขึ้นเยอะๆเราก็เดินด้วยความระมัดระวังนะคะอ๋อฝั่งนี้เป็นจังหวัดตากค่ะน้องๆค่ะนะคะฝั่งนี้เป็นจังหวัดตากนี่สุดชายแดนจังหวัดตากแสดงว่าแบ่งเขตจังหวัดกันด้วยเส้นน้ำตกค่ะนะคะสุดชายแดนจังหวัดตากอย่างนี้นี่เองนี่ค่ะอันนี้ก็คือบริเวณกึ่งกลางนะคะตรงนี้คือสุดชายแดนจังหวัดตากนะคะเดี๋ยววันนี้ประการจะไปจังหวัดตากจริงๆค่ะตอนนี้ยังอยู่ในกำแพงเพชรอยู่นะคะถ่ายวิวไว้ค่ะถ่ายว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาก็คงจะไม่มาครั้งที่2อยู่มั้งคะนะคะก็อาจจะมาค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะถ้ายังมีแรงนะคะอยู่ดีมีแรงร่างกายแข็งแรงประการก็อาจจะยังมาพาเพื่อนมาค่ะสักครั้งหนึ่งเนาะนี่ค่ะโอ้ยไม่มีใครมาแย่งช็อตเลยค่ะชัดเจนมากๆเลยค่ะโอ้นี่ค่ะชัดเจนมากๆโอ้โหขนาดน้องหมาวิ่งนะคะสะพานยังสะเทือนเลยค่ะนี่ประการหน้าสดมากๆเลยนะคะนี่ค่ะโอ้ค่ะบางคนเขาเพื่อนทับแต่เช้าค่ะคงจะไปโตเนาะแต่ประการไม่รีบค่ะเดี๋ยวไปอีกแค่30 กว่ากิโลเองค่ะ38 โลมั้งแล้วก็จะไปถึงนี่ค่ะ
ประการค่อยๆไปค่ะค่อยๆไปค่ะก็เวลาต้องเดือนหนึ่งเนาะเราต้องไปค่ะแต่ก็จะต้องไปแม่อูโคค่ะนะคะโอ้สวยค่ะสวยสวยมากๆเลยสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้คือสุดเขตนะคะนี่ค่ะสุดเขตจังหวัดกำแพงเพชรเนาะนะคะสุดเขตกำแพงเพชรค่ะนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยค่ะนะคะวันนี้ประการต้มน้ำกาแฟกับจะทานอาหารเช้าท้ายรถค่ะนะคะนี่ค่ะต้มตรงนี้เลยนะคะวางตรงท้ายเตียงค่ะนี่ค่ะแล้วก็อยู่น้ำเลยนะคะนี่มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งค่ะอารมณ์ความอุ่นนะคะความอุ่นของแก๊สนะคะใช้ดีมากๆเลยค่ะแก๊สแบบนี้เนาะตอนแรกประการว่าจะซื้อเตาเล็กๆแต่ประการว่าเอาอันนี้แหละเผื่อเราอยากจะกินเนื้อย่างหมูย่างหมูกระทะนะคะใช้เตาใหญ่เลยซื้อครั้งเดียวให้จบไปเลยค่ะเพราะเราไม่ใช่สายท่องเที่ยวแคมปิ้งตัวจริงเนาะโอ้โหเมื่อวานนะคะประการเจอพี่คนหนึ่งค่ะพี่เขานี่มีอุปกรณ์ครบเลยค่ะกาต้มน้ำเนี่ยครับมีรุ่นวินเทจตั้งแต่สมัยปู่ย่าเราเนี่ยนะคะแกบอกว่าต้องไปซื้อที่นครปฐมแล้วก็ไอเหยือกค่ะเหยือกตักน้ำแกนะคะโอ้โหสวยมากค่ะวินเทจมากๆเลยแกบอกว่าต้องไปซื้อนนทบุรีแกบอกประการอย่างนั้นนะคะประการบอกว่าโอ้ยไม่เอาแล้วค่ะคุณพี่หนูจะใช้นี่นะคะซื้อมา1 ชุดแล้วเลยค่ะคือเราก็ชอบนะคะชอบการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะแต่บางทีเนาะเราก็ไม่ใช่สายลุยแบบพี่เขานะคะมีพี่เขาที่สายลุยออกจากบ้านมาเป็นเวลา3-4 เดือนยังไม่กลับบ้านเลยก็มีค่ะแล้วเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งคือมีพี่เล่าให้ฟังค่ะว่าพี่ในสายแคมป์เนี่ยค่ะคุณพี่เลนะคะคุณพี่เลคนไร้บ้านนะคะน้องๆหลายคนอาจจะรู้จักพี่เขาเนาะพอดีป้าก็มีโอกาสได้รู้จักพี่เขาที่พักที่กลางเต็นท์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะพี่เลกับพี่สุภาพเนาะน่ารักมากเลยพี่เขาก็จะช่วยค่ะช่วยเรากลางเต็นท์พอดีเห็นเรานอนในรถพี่เขาก็สบายใจแล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียวแกก็บอกเที่ยวไปเถอะค่อยๆขับไปพี่สุภาพบอกว่าอย่าไปนะอุ้มผางนะทางคดเคี้ยวมากเลยผมอยู่เมื่อปี32โอ้โหช่วงนั้นนะคะทางไม่ดีแล้วก็ยังเป็นป่ารกถนนก็แคบสูงชันอย่าไปเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวน่ากลัวแกบอกเนาะพี่สุภาพนี่สายสุภาพจริงๆค่ะสายสุภาพเหมือนชื่อพี่เขาจริงๆเลยนะแต่พอหันมาคุยกับพี่เลค่ะพี่เลบอกว่าโอ้โหถ้าเธอมาได้ขนาดนี้แล้วเธอก็ไปเธอก็ขับช้าๆเธอไม่ต้องขับไวเธอก็มีสมาธิขับรถก็อย่าไปขับเร็วลงเขาขึ้นเขาเธอก็ต้องรู้เทคนิคนะคะรถก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เขาเรียกว่าประสบการณ์ฝีมือในการขับรถก็อีกแบบหนึ่งนะคะฉะนั้นถ้าคนไหนที่มีอายุการขับรถนานๆขับรถบ่อยๆนะคะก็จะเกิดความชำนาญแล้วก็จะรู้เองละค่ะว่าถ้าถนนลักษณะอย่างนี้ไปยังไงนะคะลงเขาลงเนินชันแบบนี้ต้องตบเกียร์ลงเกียร์ต่ำนะคะแล้วก็เหยียบเบรกก็อย่าไปเหยียบจำให้เหยียบปล่อยแล้วก็ให้เบรกเขาคลายร้อนแล้วก็เหยียบปล่อยนะคะแล้วเวลาเราอย่าไปลงเกียร์ดีเด็ดขาดเลยเขาบอกมันอันตรายมากๆแต่คนไหนที่เคยโอ้ยเถียงประการก็เคยลงมาแล้วค่ะเกียร์ดีนะคะถนนสายถนนหมายเลข3จังหวัดน่านเนาะมอนแจ่มประการก็ลงเกียร์ดีค่ะแต่พอมันชันมากๆเราก็ต้องตบเกียร์ค่ะเพราะว่าเกียร์ดีนี่รอบเครื่องมันจะอันนี้เนาะมันจะทำให้รถเรานี่ลงเร็วมากค่ะเราต้องมาใช้เครื่องช่วยนะคะประการก็พูดไปตามภาษาประการนะประการไม่ได้เป็นผู้รู้ค่ะเพียงแต่พูดประสบการณ์ที่เคยเจอกับตัวเองนะคะมาเล่าให้ฟังเนาะเมื่อปี63ปี64แล้วปีนี้ปี65นะคะปี63น่ะพี่พาพี่สาว2 คนพี่สาวคนโตอายุ78ปีพี่สาวคนรองอายุ67ปีแล้วตอนนั้นประการก็เพิ่งจะ65-6 เดือนค่ะตอนนั้นเนาะเพิ่งเกษียณเลยแหละปี63
แต่พอมาปี64ประการว่าป้าใหญ่อ่ะอายุมากแล้วป้าแกก็ปวดหัวเข่าแล้วก็ชอบเป็นตะคริวเนาะป้าก็เลยว่าถ้างั้นเดี๋ยวขอไป2 คืนนะคะให้ป้าอยู่บ้านไปนะคะป้าแกก็โยมนะตามจริงแกก็อยากจะไปกับเรานั่นเลยค่ะนี่ค่ะโอ้โหน้ำเดือดค่ะเดือดพอดีประการเพิ่งเปลี่ยนแก๊สกระป๋องที่2ค่ะนะคะเดี๋ยวประการจะหาวิธีอุ่นซาลาเปาก่อนค่ะจะอุ่นแบบไหนนี่ประการไม่ได้เอาซึ้งน้อยมาเดี๋ยวต้องซื้อหวดกับหม้อน้อยค่ะเอาไว้นึ่งข้าวเหนียวค่ะประการเห็นแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวต้องหาค่ะเดี๋ยววันนี้จะต้องแวะตลาดสักหน่อยหนึ่งเนาะโอ้โหน้ำเดือดมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหาวิธีอุ่นนะคะหาวิธีอุ่นขนมก่อนนะเนี่ยค่ะเมื่อวานเดี๋ยวประการจะเล่าให้ฟังด้วยประการเจอเด็กเซเว่นคิดเงินประการผิดค่ะซื้อมา1 ชิ้นแต่คิด2 ชิ้นเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะชิ้นละ42 บาทคิด2 ชิ้น84 บาทแต่ประการมีของแค่ชิ้นเดียวค่ะแต่ป้าเอาซาลาเปามา2 ชิ้นนะคะชิ้นละ30 บาท2 ชิ้นก็60 บาทค่ะแล้วก็ซื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นกระป๋องมา2 กระป๋องค่ะกระป๋องละ35 บาทเนี่ยค่ะประการก็ไม่ได้เช็คตอนนั้นเนาะช่างมันถือว่าทำบุญไปค่ะเนี่ยค่ะประการถึงบอกว่าความซื่อสัตย์สุจริตนะมันกินไม่หมดนะแล้วมันก็สักวันหนึ่งถ้าประการไม่ร้องเรียนไปนะคะก็ต้องมีคนอื่นที่ร้องเรียนไปค่ะประการก็ถือว่าไม่อยากจะไปหัวซาเนาะถือว่าทำบุญไปค่ะแต่ตามจริงแล้วไม่ถูกต้องนะครับเป็นการส่งเสริมความไม่ซื่อสัตย์สุจริตให้กับน้องเขาเนาะประการก็อยากจะส่งเสริมนะคะคือบางทีของแบบนี้ค่ะบางทีคิดเองไม่ได้นะคะถ้ามีคนมาแนะเนาะน้องเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำก็ได้ค่ะอาจจะทำงานหนักแล้วก็เลยคิดผิดพลาดไปเนาะเราก็เป็นผู้หญิงสูงอายุเขาก็คิดว่าเราคงจะใจดีคงไม่เรื่องมากค่ะแต่ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะคะประการก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าทำบุญไปเนาะ40 กว่าบาทนะคะเราก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญทำทานกับคนทุกข์ยากเนาะแสดงว่าเขาก็ต้องการใช้เงินเนาะนะคะมีอะไรเยอะแยะมากมายค่ะในโลกนี้เนาะที่เรายังไม่รู้ที่เรายังไม่เจอเดี๋ยวเรามาทานกาแฟกันกับขนมอร่อยๆตอนเช้าค่ะนะคะป้าการกำลังจะเดินทางออกจากคลองวังเจ้านะคะออกมาได้สักประมาณ5 กิโล6 กิโลแล้วค่ะก็เลยถ่ายคลิปนิดนึงนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้ประการกำลังจะเดินทางไปไหนนะคะประการจะเดินทางไปจังหวัดตากค่ะตอนนี้เนาะมัน58 กิโลค่ะแต่ประการวิ่งมาเหลือตอนนี้45 กิโลค่ะเหลือเวลาอีก37 นาทีนะคะก็จะถึงเมืองตากนะคะเพราะว่าประการว่าจะไปเอาเสื้อผ้าลงเครื่องสักหน่อยค่ะนะคะซักเสื้อผ้าลงเครื่องสักหน่อยนึงนะคะเพื่อจะได้มีชุดใส่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยค่ะน้องๆค่ะทางเงียบมากเลยค่ะนะคะขึ้นเขายังไม่เงียบขนาดนี้เลยค่ะนะคะเส้นทางนี้ก็ถนนหมายเลขซุปเปอร์ไฮเวย์ค่ะนะคะยังไม่มีชื่อนะคะแต่เขาเรียกว่าซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะประการก็ค่อยๆขับไปค่ะเหลือเวลาอีก45 กิโลนะคะเหลือจำนวนระยะทางค่ะนะคะก็ขับประมาณ7-80ค่ะเพราะว่าทางเงียบมากเลยค่ะเนี่ยนะคะการเดินทางเข้าไปจังหวัดตากค่ะเมื่อก่อนคงจะเงียบนะคะก็มีทางโค้งทางลาดชันเล็กน้อยค่ะด้านหลังก็มีรถปิกอัพตามมานะคะก็มีสุนัขมีอะไรค่ะเดี๋ยวประการก็ค่อยๆค่ะให้เขาแซงไปนะคะถ้าเขาอยากแซงเราก็ขับไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเมื่อคืนนี้ประการก็นอนตื่นมาตี 2ค่ะแล้วก็หลับตื่นค่ะพอดีมาอัพคลิป EP ที่10นะคะที่ว่าไปนอนไหนเนาะเดี๋ยวประการจะต้องบันทึกไว้ค่ะบางทีประการก็ลืมนะคะเดี๋ยวจะไปย้อนดูก่อนค่ะนะคะไม่ว่ากันนะคะประการก็จะเล่าค่ะแต่นึกไม่ออกว่าคือ EP 20นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็เดินทางไปจังหวัดตากกันนะคะ
ก็มีรถหลายพื้นที่ค่ะ ทั้งรถเจ้าถิ่นทั้งรถมาจากต่างถิ่นค่ะนะคะเมื่อวานนี้ก็เห็นมีจังหวัดนครสวรรค์ก็มีค่ะกรุงเทพก็มีค่ะจังหวัดพิจิตรก็มีที่เขามาเที่ยวกันเนาะเนี่ยค่ะหน้าท่องเที่ยวค่ะตอนนี้ถนนดีอยู่นะคะเส้นทางอะไรก็ชัดค่ะไม่มีปัญหาในการขับขี่ค่ะก็จะมีถนนอาจจะชำรุดบ้างนะคะระยะทางที่ผ่านมาก็มีทำสะพานบ้างค่ะทำสะพานซ่อมแซมบำรุงบ้างเดี๋ยวมีรถให้เขาแซงไปค่ะเป็นป้ายกำแพงเพชรค่ะเนี่ยค่ะเราก็ไปแบบนี้ค่ะเพิ่งตอนนี้นะครับเวลาเพิ่งจะเป็น9:05 นาทีค่ะประการก็จะไปถึงจังหวัดตากประมาณ9:30ค่ะ9:40เนาะนี่ค่ะพหลโยธินอีก9 กิโลจะถึงถนนพหลโยธินค่ะถนนหมายเลข 1นะคะซึ่งเขาใช้ถนนเส้นนี้ค่ะขึ้นภาคเหนือกันเนาะไปลำปางไปเชียงใหม่ค่ะนะคะเราก็ไม่ใช่คนถิ่นนี้เนาะแต่ก็ต้องเรียนรู้ถนนหนทางไว้ด้วยค่ะเขตชุมชนเราก็อุ่นใจเนาะเวลาขับรถนะคะ ถ้าอยู่ระหว่างทางเสียงอะไรคะอย่าบอกนะว่านี่เป็นปัญหาเนี่ยค่ะขับรถไปมีเสียงอะไรแทรกเข้ามานี่เอาละเตรียมตัวตื่นเต้นได้แล้วค่ะแสดงว่าประการนี่ก็ยังขวัญอ่อนอยู่นะแต่ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวหรอกค่ะเพียงแต่บางทีเราเพลินๆเนาะบางทีเราขับรถเพลินๆค่ะก็มีเสียงตุ้งขึ้นมาติ้งขึ้นมาเสียงบางทีก็เมสเซนเจอร์มาค่ะนะคะเจ้าถิ่นปั่นจักรยานกลางถนนเลยค่ะน้องๆที่อยากมาเที่ยวนะคะก็ตามมาได้นะคะค่อยๆมาเหมือนประการนี่แหละค่ะไม่ต้องรอให้อายุ60นะคะค่อยมาถ้าหมดภาระแล้วอะไรแล้วก็มาได้เลยค่ะก็แบ่งเวลามาเที่ยวบ้างนะคะตอนนี้ประการก็มาได้7 คืนแล้วค่ะวันนี้เข้าคืนที่8เนาะเพราะว่าประการเริ่มเดินทางเมื่อวันจันทร์เนาะจันทร์ที่แล้วอันนี้ก็จันทร์อีกแล้วค่ะจวบจนชนกันแล้วก็7 วันผ่านไปค่ะการขับรถกลางวันเราก็ไม่น่ากลัวค่ะไม่เหมือนกลางคืนเนาะกลางคืนเนี่ยรถประการก็ติดฟิล์มหนาด้วยลูกชายบอกว่าแม่ขับกลางวันส่วนมากเอาฟิล์มหนาไปเลย80 รอบคันยกเว้นกระจกหน้า60ประการจะเล่าให้ฟังนะคะตอนที่ไปพาเพื่อนไปเที่ยวเมืองกาญเนาะไปสะพานมอญไปสังขบุรีไปเขื่อนเจ้าแหลมอะไรเนาะเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะเดินทางกันตอนประมาณสักตี 4ค่ะเพราะว่าก็ใช้เวลาช่วงนั้นก็คือสว่างแล้วรถก็เยอะเนาะทีนี้รถประการนะคะติดฟิล์ม60เนาะกระจกบานหน้านะ60ประการเปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆที่นั่งในรถนะคะบอกว่าแกเปิดไฟหรือยังกาญจนาประการบอกเปิดแล้วนี่ไงสัญญาณไฟนี่มันเปิดแล้วนี่เปิดอะไรมันทำไมมันมืดแท้แกมองเห็นทางได้ยังไงนี่นะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยนี่ประการบอกฉันเปิดแล้วงั้นทีนี้ก็แวะเข้าห้องน้ำกันเนาะไอ้ไฟรถประการก็ไปปะทะกันกับฝาผนังร้านค้าค่ะไฟก็สว่างค่ะเพื่อนๆบอกนั่นไงมันบอกว่ามันเปิดแล้วก็จริงของมันฝาบ้านเขานะคะสว่างโล่เลยค่ะเพราะว่าไฟรถประการไปส่งเนาะเนี่ยค่ะการขับรถกลางคืนเนาะเพื่อนก็ไม่ชินค่ะประการก็ยังไม่ชินเหมือนกันค่ะประการก็ส่วนมากประการก็เลยจะขับกลางวันซะส่วนใหญ่ค่ะยกเว้นอาจจะใช้เวลาขับสักประมาณ20-30 นาทีก่อนที่จะถึงบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะคือประการจะไม่ขับรถกลางคืนแล้วค่ะเพราะว่าเราอายุมากแล้วเนาะมันอันตรายสายตาเราก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะก็จะขับไปแบบนี้ค่ะเรื่อยๆแบบนี้เอากลางวันเขาว่าค่ะใช้เวลากลางวันค่ะนะคะเดี๋ยวประการก็จะถ่ายยาวไปเลยนะคะถ่ายยาวไปหน่อยนึงเลยนะคะ
นะบางทีมันก็มีผิดพลาดเนาะบางทีมันก็เลยตามเลยค่ะน้องๆค่ะก็อย่าว่ากันเนาะก็คือถ้าเราเบรกรถเราก็อาจจะเสียหลักหรือว่าอะไรนะคะเพราะว่าเราลงมาเร็วเนาะเขาเพิ่งออกมาจากหมู่บ้านแล้วทีนี้เวลาออกจากหมู่บ้านค่ะเขาก็ค่อยๆคานเนาะเขาไม่ได้เร่งสปีดไปเต็มที่ค่ะเราก็เลยต้องเบรกเราเลยต้องแซงค่ะแต่ก่อนจะแซงก็ต้องดูรถข้างหน้าก่อนนะคะว่าพ้นไหมมีไหมนะคะนี่ค่ะเขามีระยะทางตอนนี้อยู่ถนน1109นะคะโอ้ทางโค้งเยอะเลยนะคะนี่ถ้าเพลินเนี่ยอาจจะทะลุโค้งได้นะประการก็ต้องเหยียบเบรกเหมือนกันนะเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังว่าเพื่อนประการนะคะพอทีนี้ไอตอนขาไปก็ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าขับไปทีนี้ขากลับนะสิคะมันมามืดอยู่ที่นี่ค่ะปทุมธานีค่ะเพราะประการกลับมาทางนี่เนาะทางเดิมไม่ได้ไปทางสุพรรณบุรีเนาะมันก็มืดค่ะโอ้ยขับรถลำบากมากแล้วข้อสำคัญถนนก็เป็นถนนเส้นเก่าไม่มีลายให้ดูเลยค่ะไม่มีเส้นเหลืองเส้นขาวให้ดูเลยค่ะประการขับรถทรมานมากค่ะแต่เพื่อนก็อยากกลับบ้านแล้วเนาะเพราะว่าบางคนก็บอกสามีว่าไปนอนแค่2 คืนถึงเวลากลับบ้านแล้วเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ยเราแวะพักกันเถอะแล้วเขาก็ไม่พูดประการก็พากลับค่ะพากลับทีนี้ฝนก็ตกอย่างแรงด้วยค่ะรถ10 ล้อก็เยอะค่ะโอ้โหมันอันตรายมากค่ะประการเสี่ยงชีวิตมากเลยทีนี้ขับมาถึงนี่ค่ะมาถึงแก่งคอยนะคะก็พยายามที่จะหาที่พักค่ะไปจอดปั๊มทั้งลมพายุค่ะทั้งอันนี้ค่ะทั้งลมทั้งพายุทั้งฝนค่ะมันอันตรายมากเลยค่ะน้องๆค่ะประการก็พยายามขับนะครับก็เลยผมชวนขับมาจนถึงกลางดงค่ะเลยไปนอนรีสอร์ทกันค่ะเนี่ยที่ประการจะพูดตรงนี้ก็คือกระจกหน้าประการนะคะติดฟิล์ม60เนาะมันก็มืดเนาะสำหรับเด็กหนุ่มๆเขาก็ตาสว่างเขาก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ประการอายุมากแล้วเนาะสายตาก็ใช้มา60 กว่าปีแล้วโอ้มันก็ทำให้ดูถนนไม่ชัดเจนค่ะประการก็เลยบอกเพื่อนว่าเราพักเถอะถ้าเราไปโตนะประการจะพาเพื่อนได้รับอันตรายนะคะก็พากันแวะพักค่ะก็พอตื่นมาสายๆก็ถึงเที่ยงก็พาเพื่อนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยค่ะแล้วทีนี้เพื่อนประการว่าไงรู้ไหมกาญจนาแกไปเอาเปลี่ยนกระจกหน้าใหม่เด้อเอาเป็น40ก็พอประการเพิ่งจะเปลี่ยนฟิล์มมาค่ะ4,500เนาะประการเพิ่งจะเปลี่ยนมาเองนะคะประการก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวต่อไปเราจะขับแต่กลางวันกลางคืนเราจะไม่ขับเราบอกเพื่อนแบบนี้เนาะอุทยานแห่งชาติตากสินนี่ค่ะ59 โลค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดตากก่อนค่ะแล้วเราค่อยไปอุทยานแห่งชาติตากสินวันนี้ประการจะเข้าเมืองก่อนค่ะไปซักผ้านะคะไปหาที่ซักผ้าถามว่ายังไม่ซักได้ไหมได้ค่ะเพราะว่าประการก็มีหลายชุดอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปอำเภอวังเจ้าอีก400 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 1ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 2นี่ค่ะความเจริญถึงกันหมดแล้วนี่ค่ะไปตากแล้วก็กำแพงเพชรไปทางเดียวกันนะคะโอ้ประการคนโคราชแต่เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 1ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 2อะไรคะมันมี2 ชื่อเหรอมันมีทางเข้าไหมนี่โอ้เดี๋ยวเดินประการจะเข้าเลยไหมหรือว่าประการต้องถอยค่ะถอยนะคะมันต้องเข้าตรงนี้กันนี่มันต้องเข้าเลยอุ้ยนี่ค่ะมันต้องเข้าเลยมันเป็นทางคู่ขนานค่ะนี่รถมาค่ะนี่ค่ะถนนหนทางดีมากๆค่ะกำแพงเพชรถอยหลังค่ะแต่จังหวัดตากไปข้างหน้าค่ะ
บนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข2อีก30 กิโลเมตรถนนสวยงามอยู่นะคะแสดงว่าน้ำตกคลองวังเจ้ามานี่ค่ะมาถนนมานี่ค่ะสะพานนี้นะคะนี่เพราะว่าเมื่อกี้เป็นคลองวังเจ้าแสดงว่าถนนหมายเลข1หมายเลข2พหลโยธินซื้อ58 กิโลหัวตากกับลำปางตรงไปค่ะอะไรร่วงเต็มเลยตอนนี้ขึ้นถนนหลักแล้วนะคะรถไม่มากค่ะขับได้สบายๆเนาะถ้ากำแพงเพชรนครสวรรค์กลับรถค่ะแต่ประการตรงไปข้างหน้าค่ะขับไปเรื่อยๆก่อนค่ะไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยถ้าเหนื่อยก็ค่อยกลับบ้านค่ะน่ากลัวฝนจะตกนะเนี่ยแต่ประการเนี่ยค่ะจังหวัดตากอีกอำเภอเถิน122 กิโลค่ะยังไม่เคยกดค่ะไปเคยกดครั้งหนึ่งค่ะอยู่ที่ที่สกลนครค่ะบ้านสุขมือจังหวัดตากนะคะยูทูบเบอร์เดินป่าเยอะมากค่ะเป็นวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านค่ะอย่างดีเลยค่ะประการก็ติดตามเกือบทุกช่องเลยนะคะช่องไหนเด้งขึ้นมาประการก็ดูค่ะชอบธรรมชาติค่ะชอบชีวิตบ้านๆชอบวิถีชีวิตของชุมชนค่ะนะคะไม่ต้องปรุงแต่งค่ะใช้ชีวิตง่ายๆประการว่ามันเป็นอะไรที่ย้อนกลับไปสมัยประการเป็นเด็กค่ะประการชอบนะคะแสงสีศรีวิไลก็ชอบค่ะแต่มันไม่ถาวรค่ะน้องๆค่ะผลสุดท้ายมันก็จะต้องกลับมาที่เดิมค่ะชอบเหมือนกันในความเจริญรุ่งเรืองก็ชอบแต่พอเราเจริญรุ่งเรืองด้วยเนาะมันก็จะต้องเพิ่มรายจ่ายมากขึ้นค่ะแต่ถ้าเราใช้วิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะคะเราก็จะเซฟค่าใช้จ่ายด้วยนะเหมือนอย่างประการเนี่ยค่ะมานอนอุทยานเนี่ยหรือมานอนในร้านเอกชนค่ะอย่างเก่งก็ไม่เกิน200ต่อคืนค่ะแต่ถ้าเราไปนอนรีสอร์ทนอนสถานที่ที่เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะประการว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มไปค่ะนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะนอนแต่อุทยานนะคะก็ต้องไปหานอนตามพวกนี้ด้วยค่ะนะคะต้องไปหาชาร์จแบตนอนสบายๆบ้างค่ะแต่ประการว่าคงจะเต็มแหละน่าดูคงจะเต็มฉะนั้นเราสายวันมาคราวนี้ประการตั้งใจว่าจะมาใช้ชีวิตแบบนี้ประการก็จะค่อยๆไปค่ะนะคะตั้งใจเอาไว้เดือนหนึ่งเนาะแต่อาจจะเดือนกว่าก็ได้ค่ะเพราะว่าดูก่อนเพราะว่าแต่ละที่เนาะมันก็ไม่ห่างไกลกันหรอกประการขับรถวันละ40-50 กิโลค่ะไม่ขับเยอะนะคะวันนี้ขับประมาณ60 กิโลเดี๋ยวอาจจะขับ100 โลค่ะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวไปซักผ้าก่อนเนาะไปซักผ้าในจังหวัดตากอาหารเช้าของวันที่8นะคะประการทานผัดตับหมูใส่ดอกหอมนะคะแล้วก็แกงอ่อมปลาดุกเขามีน้ำพริกผักให้ฟรีด้วยนะนี่ค่ะร้านก็สะอาดดีค่ะเป็นปั๊มปตท.ก่อนถึงจังหวัดตากประมาณ20 กิโลค่ะซ้ายมือนะคะ
เดี๋ยวทานข้าวให้อร่อยก่อนค่ะเนี่ยค่ะน้ำตกเป็นแอ่งอย่างดีเลยนะคะ วันนี้ป้าการย้อนรอยเหมือนกับไปลูกขชาติวังก้านเหลืองอีกแล้วค่ะ วันนี้มีป้าการคนเดียวอีกแล้ว แต่ป้าการไม่พักที่นี่นะคะป้าการจะไปพักอยู่อุทยานแห่งชาติตากสินค่ะ อันนี้ป้าการแวะเข้ามาอุทยานแห่งชาติลานสางเพื่อมาเก็บสแตมป์ค่ะสแตมป์สมุดนะคะ แต่ก็ยังเช้าอยู่ค่ะป้าการก็เลยแวะมานี่ค่ะ ขึ้นข้างบนนู่นค่ะนิดหน่อยนะคะ แต่กำลังมองหาทางอยู่ค่ะว่าจะไปแบบไหนนะคะ ว่าจะอ้อมจะไปยังไงกำลังมองทางอยู่ค่ะนะคะ น้ำตกนะคะยังสวยงามอยู่เลยเนี่ยค่ะป้าการมาคนเดียวอีกแล้วไม่มีใครมาแย่งเลยค่ะ ถ่ายภาพถ่ายวิวได้สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะโอ้น้ำใสไหลเย็นนะคะถ้ามีปลาด้วยจะดีมากๆเลยค่ะนี่นะคะ แต่ป้าการจะไม่ข้ามโดยที่ไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าความปลอดภัยมาที่หนึ่งเนาะถ้าเกิดเป็นอะไรมาขาเคล็ดแข้งเคล็ดมานี่ทริปนี้มันจะจบลงอย่างเจ็บปวดค่ะ เพราะเราก็จะไปถึงนะคะอีกแล้วนะคะโอ้เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกป้าการว่าป้าจะไปไหวเหรอป้าการบอกว่าป้าการจะแวะนอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปอุทยานแห่งชาติศพเมยด้วยค่ะนะคะก็จะไปนอนอุทยานแห่งชาติพะโวค่ะโอ้มีตั้งหลายอันค่ะเดี๋ยวป้าการก็ดูไปเรื่อยๆค่ะนะคะนี่ค่ะอดใจไม่ไหวนะคะลงมายืนในน้ำค่ะนะคะลงมายืนในน้ำค่ะมาชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะแล้วก็เดินข้ามไปค่ะเดินข้ามไปตรงโน้นค่ะไม่ลึกค่ะน้ำไม่ลึกแล้วเราเดินเท้าเปล่านะคะอาจจะลื่นนิดหน่อยค่ะแต่เราก็ระมัดระวังด้วยค่ะโอ้โหโอ้ยสวยค่ะดูสิคะโอ้อยากเล่นน้ำเนาะนี่ค่ะมาถ่ายคลิปถ่ายสารคดีช่วงจะเข้าท่าดีนะคะเนี่ยอยากเล่นเท้าเปล่านะคะน้ำไหลแรงมากๆเลยค่ะก้อนดินค่ะก้อนหินก็สวยค่ะแต่เราไม่หยิบนะคะไม่หยิบเอาของที่อยู่ในธรรมชาติกลับบ้านค่ะโอ้ถ้าหน้าน้ำมากตรงนี้ก็คงจะเป็นแต่น้ำนะคะที่ป้ายืนอยู่ดูสิคะโอ้สวยค่ะนี่ค่ะน้ำตกลานสางนะคะมีป้ายให้เห็นด้วยนะคะโอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะอุ้ยเนี่ยค่ะมันเป็นความสุขเนี่ยค่ะภูเขาหินนะคะนี่ต้นไผ่ต้นอะไรก็งอกตามภูเขาเต็มเลยค่ะนี่แล้วอากาศดีมากๆเลยค่ะมาสูดโอโซนกันค่ะน้องๆคะทุกคนคะนะคะป้าการก็จะพารีวิวดูไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวคลิปยาวหน่อยค่ะแต่ก็นี่ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำทางเดินขึ้นนะคะปั้นเป็นหินนะคะนี่ค่ะเอาปูนมาทีนี้ค่ะโอ้สวยค่ะโอ้นี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะป้าการก็จะอยู่แค่ชั้นนี้นะคะไม่ไปไกลหรอกเนาะข้างบนเราก็ไปได้ค่ะแต่ไม่ไปหรอกค่ะอยู่แค่ตรงนี้เลยโอ้สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะตรงนี้นะคะเป็นแอ่งเลยนะคะเป็นแอ่งแช่ตัวมันจะสวยมากเลยมันจะดีมากเลยค่ะนี่เป็นแอ่งเข้าไปในความลึกนี่เขาก็บอกว่าตัวคุ้นค่ะนะคะตัวคุ้นนี่จะเหมือนแมลงหวีนะคะกัดแล้วคันมากๆเดี๋ยวประการเพนกล้องให้ดูนะนี่ค่ะว้าวนี่ค่ะอันนี้มันรับนะคะรับตาค่ะถ้าอยากเห็นต้องไปตรงนู้นค่ะแต่ไปไม่ได้เดี๋ยวลงไปดูค่ะวันนี้ดูทางขึ้นไปไหมทางนี้เดี๋ยวประการจะไปโอ้สวยจังเลยค่ะน
ลานสางค่ะสวยมากๆเลยนะคะเอานู่นค่ะลงไปนู่นค่ะยาวไปนู่นค่ะนู่นค่ะลงไปนะคะอุทยานเลยนะคะ